ต็มเหนียวไปเลยโอ้โหเป็นไงล่ะสะใจอ๋อวันนี้ขึ้นเยอะไหมครับพี่เยอะครับเยอะกว่าเมื่อวานก็ของนี่ไว้ที่สูงหมดเลยใช่ไหมครับพี่ใช่ครับมันช่วงเป็นประจำที่ธรรมดาที่เรือเร็วอ่ะ มีเรือวิ่งเร็วไหมพี่มีต้องเป็นริมน้ำเพราะตรงนี้มันยังไม่ได้ติดริมน้ำมันจะเวลาเข้าห้องน้ลำบากไหมพี่ห้องน้ำจะลำบากเพ เพ ราะ ราะกว่าที่น้ำจะลงเนี่ยประมาณกี่โมงคะเนี่ยประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแล้วเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเราก็ไม่มีห้องน้ำจะเข้าแล้วไม่มีนะครับเพราะถ้าน้ำมาพวกมันดันจะกดอะไรไม่ลงเลยเพราะมันมีตอนนี้นี่ยังขึ้นอยู่ใช่ไหมพี่นั่งดูหนังก็ต้องนั่งแบบนี้พี่นะแล้วกินข้าวกินยังไงกันล่ะพี่ต้องทานข้าวก็จะรีบทานก่อนที่น้ำจะขึ้นหรือไม่ก็ออกไปทานข้างนอกบ้านนั่งตรงที่เรานั่งทานข้าวโดยของรางวัลที่คุณซ่อนอยู่ผู้ชนะจะต้องหยิบส่วนชื่อผู้เข้าแข่งขันอีก2คนที่ตกรอบต้องไว้ที่สูงอ๋อถ้าจะนั่งดูหนังก็คือประมาณนี้ใช่ครับก็ต้องไม่เอาเท้าแช่น้ำเพราะมันจะคันจิบฟิวเข้ารอบกว่า19วิน้อยกว่า32วิคุณเข้ารอบเป็นผู้ชนะวันนี้วันนี้น่าจะขึ้นเยอะหน่อยใช่ไหมพี่ใช่ครับวันนี้เยอะกว่าทุกวันที่ผ่านประมาณเท่าไหร่พี่2 เมตรเท่าไหร่พี่ได้ไหม2 เมตร 20ได้ไหมพี่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าจากกรมโทรศัพท์เขาประกาศว่าขึ้นเท่าไหร่อ๋อนี่ก็ต้องเสริมใช่ครับเราก็จะต้องยกขึ้นสูงขึ้นน้ำจากประสบการณ์ปีแล้วก็ประมาณนี้เพราะที่ก็ถ้าจะมาทุบปุ๊บก็จะไหลออกเพราะว่าเดี๋ยวคุณต้องเลือกมา2คนนะครับเพื่อมาคุณต้องเลือกไปเลือกของรางวัลในเท้าว่างั้นเถอะของรางวัล6 ก้อนได้มั้งเนี่ยพี่ใช่ครับ6 ก้อนวันนี้เป็นไงครับพี่ขึ้นตอนนี้ยังขึ้นอยู่ครับโอ้คาดว่าคืนนี้จะขึ้นเยอะไหมครับพี่ก็น่าจะประมาณนึงใช้ชีวิตอย่างนี้เป็นไงพี่กี่วันมาแล้วพี่ที่อยู่อย่างนี้มาก็ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับขึ้นลงแต่ว่าไม่ได้ขังขึ้นแล้วลงเป็นน้ำหนุนหรือว่าเป็นน้ำฝนครับพี่ทั้ง2อย่างมันจบแล้ววันนี้ฝนตกไหมคะตกครับถ้าวันไหนฝนตกเยอะน้ำก็จะขึ้นเร็วแล้ววันนี้ในพื้นที่นี่คือฝนตกไหมมีตกครับตกหนักครับมีอยู่ภาคเดียวถ้างั้นก็ได้เป็นน้ำทะเลหนุนแล้วใช่ครับมันจะเป็นภาวะของที่บ้านผมที่ท่วมเนี่ยส่วนมากจะเป็นน้ำแม่น้ำที่ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นช่องทางน้ำที่เป็นคลองเก่าครับเราจะหลักประมาณที่สูงหมดเลยนะพี่ใช่ครับของที่ว่ามันยกขึ้นได้ผมก็ยกขึ้นหมดแล้วถ้าอันไหนที่มันปล่อยแล้วก็คือปล่อยเลยยกจน
มันยกไม่ได้แล้วนอกจากซื้อถ้าเรือมันขับเร็วคลื่นมันจะกระแทกมันจะทำให้พื้นแล้วก็ข้าวของเนี่ยล้มเสียหาย มีอะไรอยากจะฝากบอกคนขับเรือ ก็ให้ช่วยเบาหน่อยนะครับก็ถ้าน้ำขึ้นคือถ้าน้ำขึ้นคุณก็เห็นอยู่ว่าน้ำขึ้นช่วงขับเรือทำเบาได้ก็ต้องเบาเพราะเวลาขึ้นเนี่ยมากระทบเนี่ยมันแรงมาก มันทำให้บ้านได้รับความเสียหาย ก็อยากขอให้ขับช้าลงนะพี่นะ ถ้าช่วงน้ำขึ้นอย่างเงี้ยถ้ามันถึงบ้านคนอะมาเพราะเวลามันมีช่วงน้ำลงก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าถ้าน้ำขึ้นสูงเนี่ยคุณคนเบาก็อยากฝากให้คนขับเรือครับช่วยเบามาไม้กระดานจะหลุดของโต๊ะเตอะก็ล้มหมดเลย นี่ก็มีคนแก่ด้วยอยู่กันเยอะเลยใช่ไหมพี่ที่นี่ มีในนี้มีคนแก่อยู่ เยอะไหมพี่กี่คนพี่ ที่เนี่ยครับ เยอะไหมพี่ มี3-4 คนนะครั ประมาณอายุเท่าไหร่พี่ตั้งที่คนที่อยู่ที่เนี่ย อายุ 70 กว่า 80 ก็มี 70 กว่าแล้วครับ80 มีติดเตียงด้วย มี